นี่หลายตัวนะว่ามันจะทำยังไงนะครับโอ้ดูเหมือนงูจะเสียหลักแล้วตอนนี้นะครับโดนลิงหลายตัวมาล้อมนะเอาวะอุ้ยยังไงครับTalo. Sorry. ก็ดึงไปดิครับดูเหมือนมือมีแต่โอ้แล้วดูมองอยู่ยังมองอยู่ปักไก่เลยปักไก่